สวัสดีท่านกับวันนี้กับพบกับคลิปนาหนุ่ยคุยขยะครับในคลิปนี้เป็นไม้แขวนเสื้อครับเป็นไม้แขวนเสื้อแบบหนานะครับไม่ได้ใช้งานแล้วเอากลับมาใช้งานกันอีกครั้งครับด้วยความแข็งแรงของเขาจะนำตัวนี้กลับมาใช้งานกันโอเคครับติดตามชมนะครับผมจากไม้แขวนเสื้อครับผมนำเศษไม้นะครับมาตัดวงกลม25เซนนะครับผมดูถ้วยชามเราจะใช้ขนาดไหนนะครับผมตัด25เซนนะครับผมแล้ววงเข้ามาให้เหลือขอบประมาณ2เซนนะครับผมแล้วก็เจาะรูเท่าไม้แขวนเสื้อนะครับผมเจาะให้หลวมนิดนึงครับผมดูขนาดให้มันพอดีหลวมนิดๆครับผมเนี่ยครับเจาะรอบเลยนะครับผมแล้วก็นำไม้แขวนเสื้อมาตัดความยาวนะครับผมเนี่ยครับยาวสุดพอดีเลยนะครับผมของไม้แขวนเสื้อครับผมแล้วก็พับตรงกลาง 3.5 เซนนะครับผมพับตรงกลาง 3.5 เซนเพื่อเป็นแนวตั้งขึ้นมาเป็นเสาขึ้นมารับ4ด้านนะครับผมเนี่ยครับดัดโค้งตรงลงไปครับผมกว้างประมาณ 3.5 เซนจะได้ความสูงที่พอดีเลยนะครับผมเนี่ยครับจะได้ขาของตัวที่คว่ำจานนะครับผมทำทั้งหมด4อันนะครับผมแล้วก็นำไปเสียบในรูที่เราเจาะไว้นะครับผมเจาะทะลุ4ด้านนะครับผมเพื่อกันจานตกนะครับเป็นเหมือนลักษณะทรงกระบอกขึ้นมาเลยนะครับผมเนี่ยครับผมแล้วก็หยอดกาวร้อนยึดไว้นะครับผมมันหนืดพอดีแล้วทีนี้เราก็หยอดกาวร้อนด้านหลังยึดไว้เลยผมทีนี้ก็นำตัวฝาขวดน้ำนะครับทำมาเป็นฐานนะครับผมติดด้วยกาวร้อน3ตำแหน่งครับผมทำเป็นฐานตั้งเขาเนี่ยครับทำเป็นฐานลอยยกจากพื้นนะครับเป็นขาครับผมเรียบร้อยแล้วเราก็ได้ที่ความจานไว้ใช้ในภายในครัวเรือนกันแล้วนะครับผมโอเคครับเจอกันคลิปหน้าครับเพื่อนๆครับสวัสดีครับสวัสดีครับทุกท่านวันนี้กับพวกคลิปแล้วหนุ่ยคุยขยะครับในคลิปนี้จะนำกระจาดพลาสติกนะครับมาใช้งานครับโดยการนำมาทำเป็นลักษณะของที่จัดเก็บของในครัวนะครับสะดวกต่อการใช้แล้วก็ปิดฝาไว้นะครับผมโอเคครับติดตามชมนะครับจากกระจาดพลาสติกครับผม